переднем крае сегодня участники специальной военной операции. เมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นของรัสเซียเกิดเหตุกราดยิงที่โครคัสซิตี้ฮอลล์เมืองครัสนูกรอสโดยที่นี่เป็นทั้งห้างสรรพสินค้าและสถานที่จัดแสดงคอนเสิร์ตด้วยซึ่งตั้งอยู่ชานเมืองของกรุงมอสโกเมืองหลวงรัสเซียนอกจากนี้ยังมีรายงานเสียงระเบิดและเหตุเพลิงไหม้ในสถานที่ดังกล่าวด้วยขณะที่สื่อท้องถิ่นคาดว่าช่วงเวลาเกิดเหตุมีคนมาชมคอนเสิร์ตภายในอาคารเป็นจำนวนมากกว่า 6,200 คนด้านหน่วยงานความมั่นคงกลางหรือ FSB รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย60รายและบาดเจ็บเกือบ150รายซึ่งเป็นเด็กอายุไม่เกิน7ขวบ5รายทีมรถพยาบาลกว่า70คันระดมลงพื้นที่ช่วยเหลือเหยื่อคลิปภาพที่มีการเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์พบว่ามีผู้ก่อเหตุอย่างน้อย5คนแต่งกายด้วยชุดลายพรางใช้อาวุธหนักอย่างปืนไรเฟิลได้กราดยิงใส่ผู้คนที่มาดูการแสดงคอนเสิร์ตวงดนตรีร็อกวงปิกนิกโดยเริ่มจากสังหารเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ไม่มีอาวุธทางเข้าหลักของคอนเสิร์ตก่อนเดินกราดยิงเข้าไปในอาคารดังกล่าวผู้คนต่างหนีตายกันโอลหม่านนอกจากนี้มือปืนยังขว้างระเบิดมือและจุดไฟเผาอาคารด้วยซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวถือเป็นหนึ่งในการโจมตีที่เลวร้ายที่สุดของรัสเซียในรอบหลายปีด้านกระทรวงสถานการณ์ฉุกเฉินระบุว่าหน่วยดับเพลิงและกู้ภัยกำลังปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลือนักดับเพลิงอพยพผู้คนประมาณ100คนจากชั้นใต้ดินของอาคารและกำลังดำเนินการช่วยเหลือคนอื่นๆลงมาจากหลังคาด้วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกว่า320ชีวิตกำลังควบคุมสถานการณ์อยู่ในพื้นที่ขณะนี้สามารถระงับเพลิงไหม้ได้แล้วโดยใช้เฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่3ลำขึ้นไปเทน้ำกว่า160ตันใส่ตัวอาคารซึ่งอาคารนี้มีความสูง7ชั้นถูกเพลิงไหม้ไปประมาณ1/3ของพื้นที่ทั้งหมดด้านกลุ่ม Freedom of Russia Legion ซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธที่สนับสนุนยูเครนและรับผิดชอบการโจมตีบริเวณชายแดนของรัสเซียปฏิเสธความเกี่ยวข้องกับการกระทำในครั้งนี้ขณะที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวว่ายูเครนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีดังกล่าวโดยเชื่อว่ารัฐบาลมอสโกอยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีสร้างเรื่องเพื่อให้เกิดประเด็นพุ่งเป้ามายังยูเครนล่าสุดกลุ่ม IS ก็ได้ออกมาอ้างความรับผิดชอบในการก่อเหตุกราดยิงครั้งนี้โดยระบุว่านักรบของตนได้ทำการโจมตีและถอยกลับไปยังฐานทัพของพวกเขาอย่างปลอดภัยขณะที่ทำเนียบเครมลินออกแถลงการประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการก่อการร้ายและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงกำลังไล่ล่าตัวกลุ่มคนร้ายในเวลาเดียวกันรัฐบาลรัสเซียสั่งยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยตามสนามบินสถานีรถไฟทุกแห่งในประเทศส่วนประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐประณามการโจมตีดังกล่าวและยังไม่ได้รับข้อมูลใดๆว่ามีความเชื่อมโยงกับความขัดแย้งในยูเครนขณะจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐพยายามบอกกับสื่อมวลชนว่าเหตุกราดยิงวันนี้ที่มอสโกไม่เกี่ยวข้องกับประกาศแจ้งเตือนพลเมืองสหรัฐของสถานทูตสหรัฐในกรุงมอสโกเมื่อวันที่7มีนาคมส่วนสหภาพยุโรปฝรั่งเศสสเปนและอิตาลีออกแถลงการร่วมกับหลายประเทศประณามเหตุโจมตีดังกล่าวและเชื่อว่าเป็นการก่อการร้ายทนี้อดีตประธานาธิบดีรัสเซียดิมิทรีเมดเวเดฟรองประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติยืนยันว่าผู้กระทำผิดในเหตุโจมตีกลางงานคอนเสิร์ตจะถูกตามไล่ล่าอย่างไร้ความปราณีเมดเวเดฟได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและให้กำลังใจต่อญาติผู้บาดเจ็บด้วยโดยเขาได้โพสต์ลงเทเลแกรมว่าผู้ก่อการร้ายเข้าใจเพียงความหวาดกลัวในการตอบโต้ไม่มีการพิจารณาคดีหรือการสอบสวนใดๆจะช่วยได้หากไม่ใช้กำลังในการตอบโต้และการประหารชีวิตผู้ก่อการร้ายปราบปรามครอบครัวของพวกเขานั่นคือวิถีแห่งโลกหากผู้ก่อการร้ายเหล่านี้ทั้งหมดจะต้องถูกไล่ล่าและทำลายล้างอย่างไร้ความปราณีในฐานะผู้ก่อการร้ายรวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ร่วมมือก่อเหตุในครั้งนี้ด้วยทั้งนี้เจ้าหน้าที่มอสโกยังได้ขอให้ชาวเมืองและภูมิภาคบริจาคโลหิตด้วยด้านอเล็กซานเดอร์มอดจาเยฟรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของเบลารุสซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านกล่าวว่ามินส์พร้อมที่จะส่งแพทย์และเวชภัณฑ์ไปยังรัสเซียหากจำเป็นเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาสถานทูตสหรัฐในรัสเซียระบุว่ากำลังติดตามรายงานเกี่ยวกับกลุ่มหัวรุนแรงที่วางแผนพุ่งเป้า
ไปที่การชุมนุมขนาดใหญ่ในมอสโกรวมถึงคอนเสิร์ตด้วยพร้อมออกคำเตือนให้พลเมืองของตนในรัสเซียหลีกเลี่ยงสถานที่สาธารณะและการรวมตัวของคนจำนวนมากซึ่งนางมาเรียซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียได้ออกมาตั้งคำถามว่าสหรัฐรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรและสหรัฐก็ควรจะส่งข้อมูลต่างๆให้กับรัสเซียทันทีด้วยที่ผ่านมามอสโกและเมืองอื่นๆของรัสเซียมักตกเป็นเป้าหมายการโจมตีโดยกลุ่มอิสลามิสต์แต่ก็มีเหตุการณ์หลายครั้งที่ไม่ได้มีแรงจูงใจทางการเมืองที่ชัดเจนทั้งนี้รัสเซียเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2565 และหลังจากนั้นก็ตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีตามแนวชายแดนโดยกองกำลังต่อต้านรัสเซียมาโดยตลอดเช่นกันทีนี้เพจการทูตและการทหารก็ได้ให้ข้อมูลด้วยว่าหากย้อนกลับไปในปี 2016 ทรัมป์เรียกอดีตประธานาธิบดีสหรัฐบารักโอบามาคือผู้ก่อตั้งกลุ่ม IS และอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศฮิลลารีคลินตันผู้ร่วมก่อตั้งว่ากันว่า IS ถูกสร้างขึ้นโดย CIA และได้รับทุนจากอิสราเอลมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ